ท่านผู้โดยสารคะเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาเก็บสัมภาระไว้บนที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่านเพื่อป้องกันไม่ให้กีดขวางทางเดินและบริเวณทางออกฉุกเฉินในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินท่านผู้โดยสารที่นั่งติดกับทางออกฉุกเฉินจะต้องช่วยเหลือลูกเรือในการเปิดทางออกฉุกเฉินหากท่านไม่มีความประสงค์และไม่มีความพร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือลูกเรือโปรดแจ้งพนักงานต้อนรับเพื่อขอเปลี่ยนที่นั่งค่ะหากท่านกำลังใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเครื่องเล่น MP3 เครื่องเล่นเกมพกพาหรือโทรศัพท์มือถือขอความร่วมมือปิดสวิตช์อุปกรณ์ดังกล่าวด้วยค่ะและท่านสามารถใช้อุปกรณ์เหล่านี้ได้ในรูปแบบของ Flight Mode เมื่อสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดได้ดับลงหากท่านมีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามได้จากพนักงานต้อนรับของเราค่ะสายการบินไทย LionAir มีความยินดีที่ได้ต้อนรับท่านบนเที่ยวบินนี้ค่ะพนักงานทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้บริการที่ดีที่สุดแก่ท่านขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, for your own safety, please stow your personal belongings in the overhead bin or under the seat in front of you. Baggage should not be left around the emergency exit area or in the aisle. In case of emergency, all passengers seated at the emergency exit row may be called upon. กรุณาชมการสาธิตจากพนักงานต้อนรับที่อยู่ใกล้ท่านที่สุด Ladies and gentlemen, please give us your full attention for the important safety demonstration and look at the crew member demonstrating in front of you. In an emergency, this is the person you should look to for instructions. เข็มขัดนิรภัยวิธีรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดทั้งสองด้านเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้พอดีตัววิธีปลดเข็มขัดให้ยกหัวเข็มขัดด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองออกจากกันเพื่อความปลอดภัยควรรัดเข็มขัดในขณะที่ท่านนั่งอยู่กับที่ Seat belt. This is your seat belt. To fasten, insert the metal clip into the buckle. Pull the strap to tighten the belt. To release, lift the metal flap. For your safety, we suggest you keep your seat belt fastened at all times when seated. หน้ากากออกซิเจนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผ่นเหนือศีรษะจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ
กระตุกหน้ากากแล้วสวมครอบปากและจมูกปรับสายรัดให้พอดีหายใจตามปกติจนกว่าจะได้ยินคำสั่งให้ถอดควรสวมหน้ากากให้ตัวเองก่อนสวมให้ผู้อื่นภายใต้ความดูแลของท่าน Oxygen mask. If the cabin pressure is lost, the oxygen mask will be dropped automatically from the ceiling compartment. Pull mask toward you and close mask over your nose and mouth. Adjust the head strap to fit and breathe normally. Continue using the mask until advised by cabin crew. Secure your own mask before accessing to those under your care. เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่านสวมเสื้อลงทางศีรษะสอดตัวล็อกทั้งสองด้านเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้แน่นก่อนออกจากเครื่องบินกระตุกแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลงเป่าท่อนี้เมื่อเสื้อไม่พองลงหรือต้องการเพิ่มลมหลอดไฟจะทำงานอัตโนมัติเมื่อสัมผัสกับน้ำ Your life jacket is located under your seat. Put the life jacket over your head. Fasten the buckle in front. Put a strap tightly around your waist. Before leaving the aircraft, pull down the leg tab sharply. Additional inflation is possible by blowing to this mouthpiece. The light will be on automatically when red. ทางออกฉุกเฉินเครื่องบินลำนี้มีทางออกฉุกเฉินทั้งหมด8ทางอยู่ไว้ด้านหน้า2ทางเรนปีก4ทางและด้านหลังของเครื่อง2ทางโดยมีเครื่องหมาย exit เหนือทางออกคุณอาสังเกตทางออกฉุกเฉินที่อยู่ใกล้ท่านที่สุดได้ค่ะกรณีฉุกเฉินไฟในเครื่องบินจะดับลงควรสังเกตไฟฉุกเฉินบนพื้นและเหนือที่จะเก็บสัมภาระทิ้งสัมภาระทั้งหมดก่อนจะตรงไปยังทางออกที่ใกล้ที่สุดพร้อมทั้งปฏิบัติตามคำแนะนำของลูกเรือค่ะ There are 8 emergency exits on this aircraft. 2 are in the front, 4 are on the wings, and the other 2 are in the back. All exits are pre-marked with the exit sign. Look around to locate the 2 exits nearest your seat. In the event of any emergency evacuation, lights along the floor and all the head bin will automatically illuminate to guide and exit. Leave all your belongings, proceed to nearest exit, and follow the instruction of cabin crew for the safe and efficient evacuation. กรุณาศึกษาข้อมูลความปลอดภัยซึ่งมีกระเป๋าด้านหน้าที่นั่งของท่านก่อนออกเดินทางหากท่านมีข้อสงสัยใดๆสามารถสอบถามได้จากลูกเรือค่ะ Safety information card is located in the seat pocket in front of you. Please read it carefully. If you have any query, please contact cabin crew. Thank you. ท่านผู้โดยสารคะสักครู่เราจะนำเครื่องจากท่าอากาศยานเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณารัดเข็มขัดที่นั่งให้กระชับเก็บตัวหน้าที่นั่งปรับนั่งวิ่งเก้าอี้ให้ตรงและเปิดม่านหน้าต่างข้างที่นั่งของท่านกรุณางดใช้โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดขณะเครื่องบินขึ้นและลงในระหว่างเที่ยวบินโทรศัพท์มือถือ Devices must be switched off during takeoff and landing. During the flight, mobile phone can be used when set on flight mode. Ladies and gentlemen, this is a non-smoking flight. Please be reminded that aviation law prohibits smoking, including electronic cigarettes, or destroying with laboratory smoke detector is strictly prohibited. Also, the law requires a passenger to comply with all latest sign, placard, and crew member instruction. Thank you for your cooperation.
400 เมตรผู้โดยสารค่ะสายการบินไทยขอต้อนรับท่านสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะขณะนี้เป็นเวลา 10:35 นาทีเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดที่นั่งและปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดจนกว่าสัญญาณแจ้งการเข็มขัดที่นั่งจะดับลงโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะพร้อมทั้งตรวจเช็คสัมภาระของท่านในเรื่องขลุ่มจากเครื่องด้วยค่ะสายการบินไทยแล้วรู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านบนชีวิตนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีการต้อนรับท่านอีกในชีวิตต่อไปสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ LionAir.com โดยส่วนบริการลูกค้าหมายเลขโทรศัพท์ 02-529-9999 สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, welcome to Nakon International Airport. The time is now 25 minutes to 11 a.m. For your safety, please remain your seat in the seatbelt fasten and switch off all electronic devices until the master seatbelt signs to know. Open the head with slowly and carefully. Use caution when leaving on the coach when shifting a flight. Before leaving the aircraft, please make sure that you have all your small belongings. Let me take the flight again today. Hope you will come on board again. For more information and latest promotion, please visit our website LionAir.com or contact our operator to 803-529-999. Thank you for flying with LionAir.